แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเล่นโทรศัพท์เยอะสายตามันจะเสียพูดให้ฟังเลยแล้วฮะรู้ไหมว่าแสงโทรศัพท์มันทำร้ายตาขนาดไหนทำไมเด้ออย่างนี้ฮะไม่ต้องเล่นเลยนะโทรศัพท์เนี่ยทางนี้มาฮะไหนมาอยู่ข้างหลังกูทำไมฉันจะยึดโทรศัพท์แกเอามาเอาโทรศัพท์มาเนี่ยเอามาไม่ต้องเล่นเลยนะโทรศัพท์เนี่ยโทรศัพท์ต้องข้ามอีเด็กพวกนี้แม่ฮะกูไม่เจ็บหรอกโอ้ยแม่เอาแม่นี่ไปใช้บ้างนะดูดีนะเนี่ย